สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับด้วยการติดไอ้เจ้าออยล์คูลเลอร์นะครับหลายคนถามว่าออยล์คูลเลอร์นี่ติดไว้ทำไมนะสำหรับเกียร์ออโต้นะครับเวลาวิ่งทางไกลๆนะครับสังเกตดูถ้ารถอายุเยอะๆแล้วมันจะเริ่มอืดเวลามันร้อนมากปั๊บมันจะเริ่มอืดก็เหมือนจะไม่ค่อยมีแรงอะไรประมาณนั้นนะครับอืดคือน้อยกว่าปกติที่ตอนที่มันเย็นนะครับนี่คือวิธีการแก้ไขวิธีหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องไปไล่อาการอื่นก่อนนะครับเราค่อยมาแก้ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นเพียงส่วนเสริมนะครับส่วนเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับเอาเรามาว่ากันเลยนะครับตัวนี้สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับในตะกร้าเลยครับ100 กว่าบาทนะครับก็จะมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับไอขานี่ผมมาใส่นะครับแต่ว่ามีขามาให้มีขามาให้นะครับ3 อันนะครับจริงๆควรจะมี4 อันแต่ไม่รู้ไปไหนอันนึงแล้วนะครับแล้วก็น็อตปิดแล้วก็ปินล็อกแล้วก็นี่ครับแล้วก็สายให้สายมาด้วยนะครับให้สายมาประมาณ1.50 เมตรนะครับก็พอดีนะครับทางรถทีนี้เราจะไปติดตั้งกับ CR-V Gen 2นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบATF เวลาวิ่งไปสักพักหนึ่งเวลาวิ่งทางไกลนะครับถ้ากลางวันเนี่ยร้อนเนี่ยมันจะรู้สึกเลยครับว่ามันหน่วงนิดๆนะครับบางจังหวะขึ้นเนินมันเหมือนจะไม่มีแรงอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยมาแก้ด้วยตัวนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวหายไม่หายเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับก็เราไปดูการติดตั้งกันเลยครับนี่นะครับก็ตำแหน่งการติดตั้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหูหนึ่งยึดกับตัวขอบของตัวรังผึ้งแอร์นะครับคอยร้อนยึดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวล่างก็ยึดกับขอบล่างยึดกับขอบล่างนะครับมันจะพอดีเลยวางตัวนี้พอดีแล้วก็หูส่วนฝั่งนี้เอาเคเบิลไทยรัดเอานะครับก็จริงๆแล้วแค่2 อันนี้มันก็อยู่นะครับแต่ว่าเผื่อว่ามันแกว่งเสร็จแล้วนะครับมาดูข้างล่างต่อข้างล่างนะครับมาดูเห็นไหมนะครับมันจะมี2 เส้นด้วยกันเส้นหนึ่งจากตัวเกียร์นะครับวิ่งมานี่มาเข้าตัวกองนะครับแล้วจากกองออกมาเข้าตัวหม้อน้ำนะครับเสร็จแล้วไอตัวออกจากหม้อน้ำก็ย้อนกลับเข้าเครื่องนี่นะครับตำแหน่งนี้ไล่ประมาณนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากมันแอบอยู่ก็เราก็ถอดตำแหน่งเราก็ถอดตำแหน่งตรงที่เป็นนี่นะครับตรงที่เข้าหม้อน้ำเนี่ยถอดตรงเต็มตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับเอาจากตรงนี้กับตรงนี้มาต่อสายนะครับต่อสายเข้านี่นะครับต่อสายไปเข้าตัวไอออยล์คูลเลอร์ของเรานะครับก็2 เส้นด้วยกันนะครับต้องมีเส้นเข้ากับเส้นออกนะครับเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าตำแหน่งตัวเนี้ยผมย้ายนิดนึงเอาขาของตัวยึดไอที่เขาแถมมานะครับมาติดเนื่องจากว่าไอตัวนี้ถ้าเอาตำแหน่งเดิมนะครับมันค่อนข้างจะหักศอกหักศอกมากแล้วมันชันก็กลัวว่ามันใช้เป็นนานๆแล้วสายมันจะกรอบจะพับนะครับก็เลยมาเปลี่ยนตำแหน่งยึดนะครับก็มายึดตำแหน่งนี้แทนนี่นะครับต่อขาออกมาต่อขาออกมาไม่รู้เห็นไหมนะครับต่อขาออกมานี่นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถ้าใครเป็นรถรุ่นนี้นะครับก็ทำประมาณนี้แหละครับนี่นะครับตำแหน่งที่ยึดก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงสนใจก็ลองไปหาดูได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับ